มีในข้างพุทธกาลยังมีอีกประวัติเรื่องผู้ทำสมาธิที่เกิดความหลงตัวเรียกว่าเป็นนิพพานูปกิเลสลักษณะอย่างนี้เหมือนกับมีลูกศิษย์กับอาจารย์เป็นพระทั้งสององค์ไปภาวนาด้วยกันทีนี้ส่วนอาจารย์กับภาวนาทำสมาธิเป็นหลักเดินจงกรมก็เดินทำสมาธิไปเรื่อยๆนั่นแหละนึกคำบริกรรมเรื่อยไปจะนั่งก็นึกคำบริกรรมเรื่อยไปคำว่าปัญญาไม่นึกคิดอะไรเลยนึกแต่คำบริกรรมถ่ายเดียวส่วนลูกศิษย์ก็พยายามใช้ปัญญาพิจารณาธรรมะเดินจงกรมก็ดีนั่งก็ดีเอาใช้ปัญญาพิจารณาตามสัจธรรมคือทุกขังอนิจจังอนัตตาเป็นหลักอีกไม่นานนักในพรรษานั้นลูกศิษย์ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่อาจารย์ผู้ทำสมาธินั้นเลยกลายเป็นนิพพานูปกิเลสขึ้นมามีความสว่างมีการเทศดีรู้ดีก็ได้อวดตัวว่าตัวเองเก่งกว่าศิษย์ไปซะอีกสามารถจะทำนิมิตไปต่างๆนานาเรานั่งอยู่ที่นี่สามารถจะแปลงกายหรือว่านิมิตเป็นรูปคนก็ได้เป็นรูปช้างรูปเสือก็ได้เป็นรูปภูเขาเหล่ากาก็ได้ทำทุกอย่างหรือสามารถจะนิมิตเป็นเทวดามายืนวงกันหมู่ร้อยหมู่พันก็ได้นี่คือว่าด้วยปัจจุบันเป็นกิเลสยังทำได้ทีนี้คณะลูกศิษย์ก็เลยคิดว่าเอาเท่าน้อยๆเราจะมีวิธีอย่างไรที่จะมีไปแก้อาจารย์ของเราให้ได้ก็ได้คิดไปคิดมาหาทางที่จะแก้ไขอาจารย์ตัวเองก็ได้วันหนึ่งเขาไปหาอาจารย์นี่อาจารย์เขาเนี่ยก็เลยถามว่านี่มาอะไรมาฟังเทศน์หรือสงสัยธรรมะข้อใดบทไหนถามมาอธิบายให้ฟังเนี่ยลักษณะพวกเป็นนิพพานูปกิเลสเนี่ยเทศเก่งอธิบายธรรมะคล่องตัวพวกนี้ถ้าผู้ไม่เข้าใจก็นึกว่าเป็นผู้บรรลุธรรมทีนี้ก็ลูกศิษย์ก็ได้บอกว่านี่อาจารย์ครับผมภาวนาอยากจะเห็นอาจารย์ได้แสดงฤทธิ์ให้ผมฟังให้ดูด้วยว่าฤทธิ์เป็นยังไงบ้างทีนี้อาจารย์ก็ทำฤทธิ์ให้ดูก็นิมิตเป็นเทวดาลงมายืนป้อนรำอยู่เป็นหมู่10 20 30ให้ดูเอาเรื่องใหม่ต่อไปนิมิตให้เป็นฝนตกดูสิมันเป็นฟ้าร้องดูสิก็ทำให้ลูกศิษย์ทำตามให้ดูตามชอบใจเมื่อลูกศิษย์บอกทำบ่อยๆทำหลายครั้งหลายหนอย่างนั้นอย่างนี้เรื่อยไปก็อาจารย์ก็หลงกลของจิตก็ได้บอกศิษย์ว่านี่ในโลกนี้ต้องการดูอะไรทำในทางนั้นในลูกศิษย์ก็เลยบอกกับอาจารย์ว่านี่อาจารย์ครับผมอยากรู้เห็นว่าให้อาจารย์นิมิตเป็นช้างตกมันเชือกหนึ่งอย่างใหญ่ตัวต้องให้ช้างตัวนั้นวิ่งเข้ามาหาอาจารย์อย่างแรงแผดเสียงให้ดังอาจารย์ทำได้ไหมทำได้ก็เลยเอาทำดูสิอาจารย์ก็ได้จะเลยนิมิตเป็นช้างตกมันตัวใหญ่ๆม้วนมือเข้ามาหาปากกับแผดเสียงขึ้นเต็มที่เขาวิ่งเข้ามาหาอาจารย์ก็หลงถูกก็เลยตัวช้างก็เหยียบตัวเองกระโดดออกนี้ไปดีดช้างนี่ก็เป็นของจริงเนี่ยตัวเองทำขึ้นมาจริงๆแท้ๆทำไมเป็นกลัวอย่างนั้นไปพอดีอาจารย์กระโดดออกไปจากที่นั่งทีนี้ลูกศิษย์ก็เลยไปกระโดดกอดอาจารย์ไว้นี่อาจารย์ครับพระอรหันต์ไม่กลัวตายเท่านั้นแหละล้มเลยรู้ตัวเองว่าเราเป็นผู้ทุชนลูกศิษย์สอนคำเดียวเท่านั้นนี่อาจารย์ครับพระอรหันต์ไม่กลัวตายเท่านั้นคำเดียวเท่านั้นอาจารย์ล้มเลยแม่เสีย
เสียใจว่าตัวเองเป็นปุถุชนซะแล้วก็เลยขอให้ลูกศิษย์สอนใช่ไหมก็ได้สอนศิษย์สอนให้เรื่องการใช้ปัญญาอุบายต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดมาทั้งหมดนั้นต้องยอมรับกันด้วยก่อนมันจะทิ้งได้ไหมอย่าไปเล่นของสิ่งนี้อีกต่อไปที่ในตัวอย่างก็ต้องรับเมื่อรับแล้วก็ต้องเอาการกระทำเราต้องเริ่มหลักภาวนาใหม่ให้ตั้งหลักพิจารณาเรื่องไตรลักษณ์ให้มากที่สุดพิจารณาเรื่องความทุกข์พิจารณาเรื่องความไม่เที่ยงและพิจารณาในเรื่องอนัตตาอันนี้ก็ต้องพิจารณาตามลูกศิษย์ที่สอนให้พิจารณาไปพิจารณามาอีกไม่นานนะผู้อาจารย์ก็เป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกันกับลูกศิษย์นี่ประวัติในข้างพุทธกาลมันยังมีลักษณะอย่างนี้เรื่องทำสมาธิผลเสียมันเยอะเรื่องทำสมาธิถ้าเราไม่เข้าใจในการทำจริงๆแล้วแต่มันเสียมากนี่อาจารย์มาจึงเขียนไว้ในหนังสือเล่มหนังสือพ่นกระแสเขียนละเอียดพอสมควรถ้าบุคคลผู้ที่มีเหตุผลไปอ่านอาจจะเข้าใจว่าทำสมาธิทำอย่างไรถ้าเราทำสมาธิเพื่อจะเป็นสมาธิจริงๆไม่เป็นไรคืออย่าทำเพื่อให้ปัญญาเกิดขึ้นอย่าตั้งใจอย่างนั้นเมื่อทำสมาธิไปแล้วอย่าหวังรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมไปอย่างไรให้ทำแบบธรรมดาทำเฉยๆธรรมดาอย่ามีความอยากอะไรสักสิ่งอย่างถ้าเราตั้งใจได้อย่างนี้โอกาสเป็นบ้าไม่เป็นถึงจิตจะมีความสงบลึกขนาดไหนก็ตามก็ไม่เป็นวิปลาสเป็นสมาธิโดยตรงแต่ก็ยังไม่เป็นสัมมาสมาธิสัมมาสมาธินั้นมันเนื่องจากสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบเป็นเครื่องหนุนหลังเป็นเครื่องต้นทางให้ถ้าสัมมาสมาธิตัวนี้ตั้งฐานให้แล้วสัมมาสังกัปโปการนำบิติตองให้ควรก็ต้องเป็นฐานต่อเนื่องกันไปสัมมาวาจาการเจรจาก็ชอบทำสัมมากัมมันโตการงานที่ทำก็จะมีงานที่ชอบทำสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตก็มีการชอบทำสัมมาวายาโมความเพียรทุกประเภทเรื่องกิริยาการเดินการนั่งการยืนการนอนหรือความเพียรต่างๆมีการชอบทั้งหมดเพราะอะไรเพราะพื้นฐานปัญญาเห็นชอบเป็นที่ตั้งไว้แล้วในสุดท้ายว่าสัมมาสติคือการระลึกชอบถูกหลักตามสัจธรรมตลอดไปไม่มีการบิดเบียนไปอย่างไรในสุดท้ายก็เป็นสัมมาสมาธิคือมีความตั้งใจอันมั่นคงอย่างชอบธรรมนี่ก็ว่าฐานที่เป็นสัมมาสมาธิได้เพราะก็ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบในเบื้องต้นนี่หลักเดิมที่พระพุทธเจ้าได้สอนพุทธบริษัทมา